วันนี้เราจะสิ่งสุดๆให้ของผมกันไปเลยสาวชุดดำครับส่งเสียงก่อนเลยไม่สีดำมันมากแล้วเสียงพวกมันดีเลยเจ้าพระนาเจ้าเจ้าที่เรียกหลวงพระเจ้าสาวสนุกไปมากๆพี่แต่ละคนทั้งหมดสนุกไปมากๆที่เราเกี่ยวข้องกับเราก่อนแต่ผู้ใดที่เราเกี่ยวข้องกับเราก็ยอดเสียงว่าคนนั้นยักษ์หัว
ดีเป็นเท